สวัสดีครับช่างหนึ่งสัมพันธ์นะครับวันนี้มีลูกค้านำช่องแอร์สเปซวากอนนะครับคู่กลางมาให้ซ่อมนะครับก็มีแบบอยู่แล้วก็เลยตัดทำเรียบร้อยนะครับคือช่องแอร์สเปซวากอนนี่ก็จะพิเศษหน่อยนะครับคือเขาจะมีใบเยอะมากแล้วก็ตำแหน่งที่พังก็จะเป็นทั้งใบหน้าและใบในนะครับใบในก็จะมีทั้งหมด4ใบนะครับไม่เหมือนกันแล้วก็จะมีชิ้นล่างนี้นะครับชิ้นล่างที่มีรูปร่างค่อนข้างพิเศษไม่เหมือนรุ่นอื่นๆเลยแล้วก็ตัวสะพานใบหลักตัวหน้าเนี่ยครับก็จะมีรูปร่างที่เป็นไม่ตรงนะครับมีตัวใบบนที่ว่าต้องเอียงอยู่นะครับตัวนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับรอเจ้าของมารับกลับนะครับขอบคุณมากครับผมช่างเน่งสัมพันธ์